พวกเราจะมานำเสนอไฟเลี้ยวจักรยานโดยความเป็นมานะคะโครงการนี้มีความมุ่งหมายเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสียทรัพย์สินและชีวิตในการขับขี่จักรยานในเวลากลางคืนค่ะโดยที่จะมีการทำงานโดยใช้มัลติสวิตช์เป็นตัวสั่งงานนะครับโดยสวิตช์ตัวนี้จะเป็นไฟขอทางนะครับเวลากดลงไปก็จะแสดงผลไปยังวงจรตัวนี้ส่วนกลุ่มสีแดงจะเป็นไฟตรงนะครับสำหรับขับขี่จักรยานในเส้นทางตรงไฟตัวนี้จะเป็นไฟกลางนะครับสำหรับขับขี่ตรงส่วนตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับโดยหลักการทำงานของไฟเลี้ยวนี้จะมีการใช้ระบบบลูทูธนะครับโดยกล่องตัวนี้จะเป็นตัวส่งคำสั่งไปยังวงจรตัวนี้นะครับโดยตัวรับจะเป็นโมดูลบลูทูธ HC06 นะครับที่อยู่ในวงจรตัวนี้และมีแหล่งพลังงานเป็น power bank ซึ่งใช้ได้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับและระยะการมองเห็นอยู่ที่ประมาณ 3-5 เมตรและตัวนี้จะมีโมดูลบลูทูธ HC05 เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับสัญญาณคำสั่งและข้างในนี้จะมี Arduino Nano ซึ่งได้เขียนโค้ดสำหรับสั่งใช้งานให้มายังวงจรตัวนี้นะครับพวกเราขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ